จิตวิทยาการใช้ชีวิตที่จะทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นครับนี่คือคำกล่าวจากหนังสือเล่มนี้ครับ Why has nobody told me this before หนังสือเล่มนี้ครับได้เล่าถึงเครื่องมือในการใช้ชีวิตคุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะเคยได้เรียนรู้เรื่องของการมีจิตวิทยาในการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนการพัฒนาตัวเองสู่ความสำเร็จแต่เรื่องของจิตวิทยาการรับมือกับชีวิตสิ่งนี้น้อยครั้งที่เราจะได้เรียนรู้ครับและที่สำคัญคือบางทีสิ่งนี้เราอาจจะไม่เคยได้เรียนรู้ในห้องเรียนเลยแต่มันจำเป็นมากเพราะไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์จากการตัดสินใจในชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ครับจิตใจของตัวคุณนั่นเองคำถามก็คือแล้วเราจะต้องมีเครื่องมืออย่างไรบ้างในการบริหารความคิดจิตวิทยาของตัวเองหนังสือเล่มนี้จะเป็นคำตอบครับดังนั้นครับวิชาในเอพิโซดนี้จะเป็นวิชาสำคัญที่เราต้องเรียนรู้ก่อนที่ชีวิตจะทดสอบในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้จิตวิทยาการมีชีวิตครับตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือจิตวิทยาครับคุณผู้ฟังชื่อว่า Why has nobody told me this before ทำไมไม่มีใครบอกเรื่องราวเหล่านี้ให้เรารู้ตั้งแต่เนิ่นๆครับเพราะว่าหนังสือเล่มนี้อธิบายเรื่องของทฤษฎีและก็ปรัชญาในการบริหารโลกภายในของตัวเองเรามาลองคิดแบบนี้ครับเรื่องจิตวิทยาเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับคุณผู้ฟังถ้าลองวิเคราะห์ดูดีๆทุกปัญหาในชีวิตทุกอุปสรรคทุกความรู้สึกที่มันเป็นความทุกข์มันมาจากภายในหมดเลยครับและที่สำคัญคือนี่คือวิชาที่เราไม่ค่อยได้เรียนรู้กันหรือถ้าเราจะได้เรียนรู้ปุ๊บมันก็จะมาในรูปแบบของบททดสอบเลยเราก็จะต้องไปงมเอาเองว่าเราจะจัดการความรู้สึกแบบนี้อย่างไรบางทีห้องเรียนก็ไม่ได้สอนครับเพราะส่วนหนึ่งมันก็สอนไม่ได้เพราะบางครั้งคุณครูเขาก็ยังเจอความเครียดเขายังเอาตัวไม่รอดจากประสบการณ์ด้านจิตใจของตัวเองเลยฉะนั้นจึงเป็นโอกาสดีที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้กันครับคุณผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ครับดร. จูลี่ สมิธครับหากเรารู้เท่าทันจิตวิทยาคุณจะตั้งรับและก้าวผ่านปัญหาชีวิตจะโยนบททดสอบให้คุณเสมอและชีวิตก็ไม่สนว่าคุณจะพร้อมรับบททดสอบนั้นหรือไม่มันจึงเป็นเหตุผลครับทำไมเราถึงควรรู้วิชานี้นั่นเองและผมเชื่อว่าในตอนนี้คุณผู้ฟังที่ฟังผมอยู่หลายท่านอาจกำลังเจอปัญหาอาจกำลังเจอความรู้สึกที่มันตรงข้ามกับความสุขหรือเป็นความทุกข์นั่นเองบางครั้งคุณก็อาจจะสงสัยว่าทำไมเราไม่เคยรู้เลยว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราจะรับมืออย่างไรรู้ตัวอีกทีชีวิตก็โยนบททดสอบมาให้แล้วใช่ไหมครับฉะนั้นผมจะค่อยๆไล่เรียงไปทีละข้อเลยว่าเครื่องมือที่คุณจะต้องเอาไว้จัดการความรู้สึกภายในมีอะไรบ้างหนังสือเล่มนี้จะแบ่งออกเป็น8ส่วนนะครับผมจะมาเริ่มที่ส่วนที่1ก่อนด้านที่มืดมนความทุกข์นั่นเองความทุกข์เป็นเรื่องปกติมากถึงแม้ว่าในชีวิตเราจะปรารถนาความสุขใช่ไหมครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าความสุขกับความทุกข์เป็นเหรียญหนึ่งที่ทั้ง2ด้านจะต้องอยู่ด้วยกันถ้าไม่มีความทุกข์คุณก็จะไม่มีความสุขมันเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงซึ่งกันและกันครับแต่ประเด็นสำคัญก็คือเวลาเจอความทุกข์เราจะมืด8ด้านในบางครั้งเรามาเริ่มกันตรงนี้กันเลยบทที่1เราจะมาทำความเข้าใจสภาวะจิตตกก่อนครับถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้คุณจะรับมือในช่วงเวลาที่เจอปัญหาได้ดีขึ้นในสถิติที่มันเกิดขึ้นในทุกวันนี้ก็คือการเป็นซึมเศร้าอาการซึมเศร้ามันเกิดขึ้นได้ง่ายโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยๆยังอยู่ในวัยรุ่นก็มีโอกาสสูงมากขึ้นที่จะเป็นใช่ไหมครับหากคุณเตรียมตัวรับมือตั้งแต่เนิ่นๆเมื่อถึงช่วงเวลาที่คุณจะต้องเจอปัญหาจริงๆคุณจะขอบคุณตัวเองในช่วงเวลานี้ครับเรามาเริ่มกันตรงนี้ก่อนทุกคนครับทั้งตัวคุณผู้ฟังและตัวผมเองมีวันที่แย่ทั้งนั้นบางวันมันอาจจะทำให้คนจิตตกได้เลยด้วยซ้ำทุกคนเลยไม่เว้นแม้แต่คนเดียวแต่สิ่งที่มันต่างกันก็คือเจ้าวันที่เราจิตตกมันจะมีบ่อยหรือไม่บ่อยและอาการจิตตกนั้นรุนแรงขนาดไหนขึ้นอยู่กับว่าเราได้ฝึกตัวเองหรือเปล่าคุณผู้ฟังเคยเจอโมเมนต์ที่ว่าตื่นมาเช้าวันจันทร์แล้วก็รู้สึกหมดไฟใช่ไหมครับแล้วคุณก็ตอบไม่ได้ด้วยว่าทำไมคุณถึงหมดไฟบางวันคุณไปเจอความสัมพันธ์บางคนคุณก็รู้สึกว่าโอ้โหคุณมีความทุกข์แล้วยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถใช้ชีวิตให้มีประสิทธิภาพได้คุณอยากจะมีวินัยคุณรู้ว่าการออกกำลังกายการคุมอาหารการนอนให้ดีเป็นสิ่งสำคัญแต่ความรู้สึกมันไม่มีพลังงานหรือไม่มี
แรงผลักดันมากพอที่จะทำให้คุณลงมือทำและพอคุณไม่ทำคุณก็รู้สึกจิตตกมากกว่าเดิมผมว่ามันเป็นวังวนที่เป็นเรื่องตลกร้ายในการมีชีวิตเลยก็ได้เราจะมาทำความเข้าใจตรงนี้กันครับผู้เขียนหนังสือท่านนี้ครับดรจูลี่นะครับเขาบอกเอาไว้ว่าประเด็นสำคัญคือการควบคุมตัวเองการสร้างสภาวะที่คุณมีความสุขมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ยาควบคุมที่ต้องมีใบสั่งจากแพทย์คุณควรที่จะป้องกันมากกว่ารักษานั่นเองมันเป็นทักษะการใช้ชีวิตเลยครับการที่คุณจะรับมือกับช่วงเวลาที่จิตตกได้มันคือทักษะการใช้ชีวิตครับพอมันมีคำว่าทักษะนั่นหมายความว่ามันฝึกกันได้นั่นเองไม่มีใครเกิดมาแล้วถูกสาปว่าคุณจะต้องมีความทุกข์หรือมีความสุขไปทั้งชีวิตไม่มีครับมันเป็นทักษะเซนมาร์เก็ตบริการสั่งของจากญี่ปุ่นเว็บไซต์ที่จะช่วยคุณสั่งสินค้าจากญี่ปุ่นได้ง่ายๆเหมือนสั่งจากไทยเลยครับทำทุกอย่างได้ครบจบที่เดียวในเว็บทั้งการสั่งสินค้าชำระเงินติดตามพัสดุเลือกวิธีส่งได้เองไม่ต้องรอรอบพรีเก็บสินค้าในโกดังฟรี60วันการันตีความน่าเชื่อถือด้วยผู้ใช้งานกว่า 1.5 ล้านรายทั่วโลกครับเซนมาร์เก็ตพิเศษครับสำหรับผู้ชม The Library ที่น่ารักของผมรับแต้มสะสม800เยนจากเดิม500เยนเมื่อสมัครผ่านลิงก์ใต้ description ใช้นะครับเพราะผมเองก็ใช้ด้วยทีนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองถ่ายว่าสภาวะหรือความรู้สึกจิตตกจุดเริ่มต้นมันมาจากไหนครับลองถ่ายดูครับคำตอบนะครับสมองครับสมองซึ่งสมองมันอยู่ในหัวกะโหลกเรานี่เองความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกสุขต้นเหตุมาจากสมองเลยครับไม่ใช่ตัวเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆนั่นเองมนุษย์เป็นสัตว์สารเคมีใช่ไหมครับสารเคมีที่ว่าก็คือฮอร์โมนนั่นเองฮอร์โมนคอร์ติซอลเอนโดฟินโดพามินเซโรโทนินออกซิโตซินแล้วก็อะดรีนาลินเพียบไปหมดเลยครับแต่เจ้าฮอร์โมนพวกนั้นแหละที่มันทำให้คุณรู้สึกในแบบที่การตั้งค่าของสมองเราตั้งเอาไว้มันจะเป็นแบบนี้เลยครับสมมตินะครับว่าผมตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกหมดไฟถ้าเกิดนะครับสมมุติว่าผมสามารถไปเปลี่ยนแปลงหรือสร้างสารเคมีในสมองได้ให้สมองเนี่ยหลั่งฮอร์โมนความสุขมาผมจะมีความสุขเลยครับสภาพแวดล้อมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเลยแต่ผมจะมีความสุขเลยแต่จริงๆถ้ามันทำแบบนั้นได้เชื่อเลยครับมันมีผลเสียมากกว่าผลดีเพราะว่าเรากำลังฝืนธรรมชาติอยู่นั่นเองส่วนต่อมาก็คือสมมติคุณผู้ฟังมีความรู้สึกทุกข์เราต้องทำอย่างไรล่ะเราต้องเปลี่ยนความคิดหรือเปล่าดรสมิธนะครับจูลี่สมิธเขาบอกว่าจริงๆแล้วในทางจิตวิทยาการพยายามเปลี่ยนความคิดมันยากครับลองนึกภาพตอนที่คุณผู้ฟังกำลังโกรธหรือกำลังเครียดสุดๆเรารู้ว่าการคิดบวกการมองโลกในแง่ดีมันทำให้เรามีความสุขแต่บางช่วงเวลามันก็ยากเหลือเกินใช่ไหมครับโดยเฉพาะที่คุณโกรธมากๆคุณจะลืมทุกตำราที่คุณเรียนรู้มาเลยฉะนั้นการทำตามกฎที่ว่าคิดบวกเสมอการคิดบวกมันดีก็จริงแต่การที่เราฝืนความคิดมันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากเข้าไปใหญ่การพยายามเปลี่ยนความคิดจึงไม่ใช่คำตอบเพียงหนึ่งเดียวครับเพราะวิธีคิดไม่ใช่ปัจจัยที่ครอบคลุมปัญหาทั้งหมดผมจะมีเคสสตั๊ดดี้ให้คุณผู้ฟังเห็นภาพนะครับการพยายามเปลี่ยนความคิดอาจจะไม่ได้ผลสมมุติว่าคุณผู้ฟังรู้แล้วว่าช่วงนี้คุณเครียดมากเลยคุณเลยยอมทำในสิ่งที่มันส่งผลเสียโดยเฉพาะนิสัยที่ไม่ดีเช่นเริ่มไม่ออกกำลังกายเริ่มกินขนมที่มันไม่ได้มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากจนเกินไปคุณผู้ฟังเคยเจอสภาพแบบนี้ไหมครับสมมุติคุณเป็นคนออกกำลังกายบ่อยมากเลยแต่ช่วงไหนที่เครียดมากๆคุณจะบอกตัวเองว่าพรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ค่อยไปออกกำลังกายก็ได้แต่ปัญหาก็คือพอวันนี้คุณหยุดออกกำลังกายปุ๊บคุณรู้สึกว่าทำไมรู้สึกแย่กว่าเดิมรู้สึกว่าคุณทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันทั้งที่คุณอยากจะพักผ่อนแท้ๆแต่จริงๆแล้วคุณแค่ผัดวันประกันพรุ่งมันกลับกลายเป็นว่าในตอนแรกคุณมีความคิดลบอยู่ใช่ไหมครับแต่คุณเริ่มที่จะผัดวันประกันพรุ่งนิสัยที่ดีคุณก็จะรู้สึกแย่ยิ่งกว่าเดิมไปซะอีกคุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับมันเป็นวงจรครับมันเป็นวงจรเลยด็อกเตอร์เขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับจริงๆแล้วอารมณ์คุณแย่ลงคุณรู้สึกสิ้นหวังในช่วงเวลานั้นแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณเริ่มผัดผ่อนแล้วก็คิดว่าคุณจะทำสิ่งที่มีประโยชน์ไปทำไมมันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกและคุณก็จำนนต่อความไม่อยากทำหลังจากนั้นพอมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคุณไม่ได้ออกกำลังกายคุณไม่ได้ดูแลตัวเองความรู้สึกที่แย่นั้นมันจะทวีคูณครับหนึ่งในวิธีแก้ที่ผมจะไม่บอกว่าง่ายแต่เป็นวิธีที่คุณเริ่มต้นได้ก็คือทำในสิ่งที่มันเป็นนิสัยที่ดีหากคุณมีนิสัยที่ดีอยู่แล้วคุณเกิดความเครียดหรือเกิดความทุกข์ขึ้นมาอย่าปล่อยให้ตัวเองผัดวันประกันพรุ่งที่จะทำนิสัยที่ดีเหล่านั้นครับหากคุณผู้ฟังเป็นคนชอบอ่านหนังสือไม่ว่าคุณจะเครียดขนาดไหนก็ตามขอนะครับอย่างน้อย
เอาหนังสือไว้ใกล้ตัวเปิดอ่านสักหนึ่งหน้าก็ยังดีหากคุณเป็นคนชอบออกกำลังกายแล้วเจอความรู้สึกมืดมนทำยังไงก็ได้บอกตัวเองว่าเปลี่ยนชุดออกกำลังกายแล้วไปวิ่งสัก10นาทีก็ยังดีเพียงเท่านี้แหละครับสภาพจิตของคุณมันจะไม่ตกไปกว่าเดิมมันจะอยู่ในจุดที่คงที่และหลังจากนั้นค่อยมาหาวิธีแก้กันต่อและอีกตัวอย่างหนึ่งซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่จำเป็นที่เราจะต้องทำความเข้าใจสมมุติคุณผู้ฟังเจออาการจิตตกหรือเจออาการเศร้าสิ่งที่เราจะทำได้มากเลยก็คือไปกินอาหารที่มันพลังงานสูงๆหรือไปใช้เวลาเสพสุขเช่นดู Netflix หรือบางท่านก็อาจจะเข้าหาพวกสิ่งเสพติดไปเลยมันเป็นความสุขระยะสั้นครับและถ้าเราลองสังเกตดีๆหลังจากที่เราทำกิจวัตรเหล่านั้นเสร็จเช่นกินน้ำตาลดูหนังนานจนเกินไปหรือสูบบุหรี่เรารู้สึกแค่ตอนนั้นแต่พอเวลาผ่านไปเรารู้สึกแย่กว่าเดิมและพอเรารู้สึกแย่กว่าเดิมเราก็จะเริ่มบอกแล้วว่าโอเคไม่ต้องทำแล้วนิสัยที่ดีหลุดไปเลยเห็นไหมครับฉะนั้นเราต้องเท่าทันตั้งแต่แรกเริ่มส่วนต่อไปครับเรายังอยู่ในช่วงของการทำความเข้าใจความรู้สึกแย่ๆที่มันเกิดขึ้นรูปแบบความคิดที่ทำให้คุณรู้สึกแย่กว่าเดิมหากคุณผู้ฟังกำลังเจอปัญหาและมีความทุกข์เชื่อนะครับคุณจะมีรูปแบบหรือมุมมองในการมองโลกที่มองโลกในแง่ลบมากกว่าเดิมโดยไม่รู้ตัวมันจะมีรูปแบบตามนี้ครับด็อกเตอร์เขาได้สาธยายเอาไว้ว่าข้อที่หนึ่งคือการเดาใจคุณผู้ฟังเคยโกรธใครมากๆไหมครับแล้วคุณเริ่มมองว่าคนรอบข้างเนี่ยทำอะไรไม่เข้าตาคุณทั้งที่เขาก็อยู่ของเขาดีๆแต่คุณก็เผลอไปโกรธอะไรเขาสักอย่างสิ่งนั้นเราเรียกว่าการเดาใจครับเขาบอกเอาไว้ว่าการรู้ว่าผู้คนรอบข้างกำลังคิดและรู้สึกอย่างไรเป็นเรื่องสำคัญสำหรับมนุษย์เราจึงใช้เวลามากมายไปกับการเดาใจคนอื่นว่าเขากำลังคิดและรู้สึกอย่างไรแต่ปัญหาจะเกิดขึ้นทันทีเมื่อคุณอยู่ในสภาวะที่จิตตกคุณมีแนวโน้มที่จะทึกทักเอาเองว่าสิ่งที่เราคาดเดาเป็นความจริงเช่นบางทีตอนนั้นคุณอารมณ์ไม่ดีอยู่แล้วเพื่อนทำอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเพื่อนคนนี้มันต้องเกลียดเราแน่ๆเลยเพราะเพื่อนคนนี้มองเราแปลกๆทั้งที่ความเป็นจริงอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นตรงกันข้ามหากตอนนั้นคุณอารมณ์ดีอยู่คุณก็อาจจะมองว่าเพื่อนคนนี้ตลกดีเห็นไหมครับพอสภาวะทางอารมณ์เปลี่ยนรูปแบบการมองจิตใจผู้อื่นมันก็เปลี่ยนตามไปด้วยนี่คืออคติทางความคิดแบบหนึ่งครับและมันมีความเป็นไปได้สูงว่าคนที่มองคุณในแง่ลบมากที่สุดไม่ใช่คนอื่นครับตัวเราเองครับตรงนี้ผมจะเล่าประสบการณ์ของผมให้ฟังก็คือตอนมัธยมผมจะมีปัญหาเรื่องนี้ค่อนข้างบ่อยผมเป็นมนุษย์ introvert ครับแล้วเวลาที่จิตตกใช้คำว่าจิตตกแล้วกันผมจะรู้สึกว่าคนอื่นมองผมแปลกๆทำไมคนอื่นปฏิบัติกับผมแปลกๆความรู้สึกนี้มันจะเกิดขึ้นทุกครั้งครับเวลาที่ผมมีความทุกข์ผมจะรู้สึกว่าทำไมคนอื่นไม่ให้ความสนใจเราเลยพอผมรู้สึกว่าคนอื่นไม่ให้ความสนใจผมก็จะปฏิบัติกับผู้อื่นในรูปแบบที่ส่งพลังงานด้านลบไปด้วยมันกลับกลายเป็นว่าสถานการณ์มันแย่ยิ่งกว่าเดิมนี่คืออคติการเดาใจครับซึ่งโชคดีมากที่ผมรู้ทันเรื่องนี้อคติอย่างที่สองการเหมารวมครับ เมื่ออยู่ในสภาวะจิตตกหากมีอะไรผิดพลาดแม้เพียงอย่างเดียวเราจะมีแนวโน้มสูงมากที่จะมองว่าวันนั้นเป็นวันที่แย่ยกตัวอย่างนะครับมันจะเป็นตัวอย่างที่คลาสสิกมากโดยเฉพาะหากคุณเจอเหตุการณ์อะไรที่ทำให้คุณอารมณ์เสียในตอนเช้าคุณก็จะมองว่าโอเควันนี้ไม่ใช่วันของเราแล้วแหละทั้งที่ความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับมันเป็นเพราะความคิดและอคติของเรานั่นเองคุณทำนงหกตอนเช้าแล้วมันก็เลอะไปทั่วตอนนี้คุณเครียดทั้งหงุดหงิดเพราะไม่อยากไปทำงานสายหากคุณติดกับอคติทางความคิดของการเหมารวมคุณก็จะรู้สึกว่าวันนี้มันแย่ไปทั้งวันเลยแต่จริงๆมันไม่ได้แย่ครับคุณแค่ไม่ได้ใส่ใจเรื่องดีๆเลยเท่านั้นเองในวันนั้นฉะนั้นสมมติว่าคุณผู้ฟังเจอเหตุการณ์อะไรแย่ๆในตอนเช้ามันจะเป็นวันที่ดีหรือเป็นวันที่แย่ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณตอบสนองกับเหตุการณ์ในตอนเช้านั้นอย่างไรครับหากคุณโทษคนอื่นหากคุณมองว่าจักรวาลกลั่นแกล้งคุณก็จะมีมุมมองต่อสิ่งอื่นๆที่มันเป็นไปในทางลบคุณอาจจะพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานในมูดที่มันไม่ดีนักเพื่อนร่วมงานก็รู้สึกไม่ดีกับคุณทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานคุณเริ่มไปทะเลาะกับหัวหน้าผลงานของคุณเริ่มออกมาไม่ดีนั่นแหละครับมันเชื่อมกันเป็นลูกโซ่เลยแต่ถ้าคุณตอบสนองช่วงเช้าด้วยความคิดในแง่บวกสมมติคุณทำกาแฟหกใส่เสื้อไม่เป็นไรไปล้างไปเปลี่ยนเสื้อใหม่นิดหน่อยเองนี่แหละชีวิตแล้วคุณก็ไปทำงานต่อคุณก็จะรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่จะมีความผิดพลาดบ้างเห็นไหมครับวันนั้นจะเป็นวันของคุณหรือไม่ขึ้นอยู่กับการตอบสนองของคุณทั้งหมดเลยข้อที่3วิธีคิดแบบยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางสิ่งนี้จะเกิดขึ้นง่ายมากโดยเฉพาะช่วงเวลาที่คุณจิตตก
เมื่อเราเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากและรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพออคติทางความคิดมีแนวโน้มที่จะทำให้มุมมองของเราแคบลงส่งผลให้การคำนึงถึงความคิดเห็นและมุมมองของคนอื่นน้อยลงครับพูดง่ายๆนะครับเวลาที่คุณเจอช่วงเวลาที่เป็นความทุกข์คุณจะมองว่าสิ่งที่คุณทำคนอื่นต้องทำตามด้วยหากคุณเป็นคนที่ตรงต่อเวลาหากใครก็ตามไม่ตรงต่อเวลาในช่วงที่คุณโมโหคุณจะมีแนวโน้มสูงมากที่จะไปโกรธเขาทั้งที่ความเป็นจริงคุณก็รู้อยู่ว่าลึกๆคุณไม่สามารถควบคุมความคิดและพฤติกรรมของผู้อื่นได้เลยและรูปแบบอื่นๆครับการใช้อารมณ์เป็นเหตุผลอันนี้ตรงตัวเวลาที่คุณจิตตกคุณจะใช้อารมณ์ได้ง่ายมากวิธีคิดแบบว่าถ้าคุณทำอะไรไม่สำเร็จคุณก็จะรู้สึกว่าวันนั้นเป็นวันที่แย่สิ่งนี้มันก็อาจจะเกิดหลังจากนี้เราจะมาดูกันว่าหากคุณเจอรูปแบบทางความคิดที่มันมาพร้อมกับสภาวะจิตตกรับมืออย่างไรดีอย่างแรกนะครับบางทีมันก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่คุณจะเจอช่วงเวลาที่จิตตกซึ่งรูปแบบที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เป็นจุดเริ่มต้นของอาการซึมเศร้าทั้งหมดครับอาการซึมเศร้าเป็นอะไรที่ทรมานมากหากใครที่ไม่เคยเจอสภาวะแบบนั้นแทบจะไม่มีทางเข้าใจเลยฉะนั้นเขาบอกเอาไว้ว่าอารมณ์หรือความรู้สึกรุนแรงที่อาจทำให้การคิดอย่างกระจ่างเป็นเรื่องยากวิธีที่เริ่มต้นได้เร็วที่สุดก็คือหยุดครับหยุดทำทุกอย่างปล่อยให้ความคิดของคุณมันเกิดขึ้นไปเลยแต่ไม่ต้องทำอะไรยกตัวอย่างนะครับเวลาที่ผมอารมณ์ไม่นิ่งผมจะไม่ตัดสินใจผมจะไม่ตอบแชทผมจะไม่รับโทรศัพท์ด้วยถึงแม้ว่าผมรู้ว่าเรื่องนั้นมันจะสำคัญขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าผมไปทำเรื่องที่สำคัญด้วยอารมณ์ที่ไม่นิ่งผลลัพธ์มันจะแย่ลงครับจากที่ได้เดินหน้าก็จะกลายเป็นเดินถอยหลังอย่างที่สองที่ดรสมิธแนะนำก็คือการจดบันทึกครับเขียนไดอารี่นั่นเองต้องยอมรับว่าการเขียนเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วงหลังๆมาผมทำบ่อยมากทำทุกวันเลยการเขียนไดอารี่ก็คือคิดอะไรออกก็เขียนวันนี้เจออะไรบ้างก็เขียนมีอะไรที่มันติดค้างคาใจก็เขียนลงไปมันทำให้ความคิดในสมองมันมีการจัดระเบียบครับเพราะว่าความคิดที่อยู่ในหัวคุณผู้ฟังคุณจะมองไม่เห็นมันแต่เมื่อเขียนลงไปในกระดาษคุณจะได้เอาโอนถ่ายข้อมูลบางส่วนลงไปผ่านตัวอักษรในหน้ากระดาษนั่นเองข้อที่3การที่คุณมีคนเชื่อใจและสามารถบอกความลับด้วยได้ก็จะทำให้คุณได้ถ่ายทอดความรู้สึกของคุณออกมาบ้างแต่ข้อนี้ครับอย่างไรก็ตามคุณจะทำเช่นนี้ได้ก็ต่อเมื่อมีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับใครสักคนที่ยอมรับและเคารพตัวตนของคุณนั่นเองกับเครื่องมือตัวสุดท้ายก็คือการอยู่กับปัจจุบันครับการอยู่กับปัจจุบันก็คือการปล่อยวางไม่ต้องคิดอะไรเลยลองดูว่าตอนนี้มือของคุณอยู่ที่ไหนลมหายใจของคุณเป็นอย่างไรในตอนนี้หากพูดถึงการทำสมาธิต้องยอมรับว่ามันก็ไม่ใช่วิธีที่ง่ายใช่ไหมครับแต่หากมองเกมระยะยาวการทำสมาธิจะทำให้คุณควบคุมตัวเองง่ายขึ้นจะมีส่วนหนึ่งของสมองโตขึ้นครับหากคุณทำสมาธิบ่อยๆซึ่งส่วนนั้นจะเป็นส่วนในการควบคุมตัวเองหากคุณควบคุมตัวเองได้เชื่อเถอะครับชีวิตมันจะง่ายขึ้นในหลากหลายมิติมากส่วนต่อไปก็คือจะเป็นวิธีที่ทำให้คุณรับมือกับชีวิตได้ง่ายขึ้นการใส่ใจปัจจัยพื้นฐานครับคำว่าปัจจัยพื้นฐานในที่นี้ก็คือถ้าคุณสามารถสร้างสมดุลระหว่างสิ่งเหล่านี้ได้ไม่ว่าคุณจะเจอสภาวะอะไรก็ตามคุณจะพร้อมรับมือครับเรามาดูกันว่าดรสมิธให้คำแนะนำว่าอะไรบ้างปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญลองเทียบดูแบบนี้ลองจินตนาการว่าทีมฟุตบอลที่เก่งที่สุดในโลกต้องลงสนามแข่งขันโดยไม่มีผู้เล่นกองหลังเลยครับต่อให้จะมีกองหน้าเก่งขนาดไหนแต่เมื่อเป็นเช่นนี้คู่ต่อสู้ที่เคยไร้พิษสงเขาก็จะมีโอกาสมากขึ้นที่จะเป็นฝ่ายชนะเพราะคุณมีแต่กองหน้าไม่มีกองหลังหรือบางทีอาจจะเอากองหน้ามาเป็นผู้รักษาประตูด้วยก็ได้แต่หากมองในเกมของฟุตบอลครับคนที่อยู่กองหน้ามักจะเป็นดาวเด่นมักจะถูกใส่ใจมากกว่าแต่ในความเป็นจริงทุกตำแหน่งมีความสำคัญหมดมันเปรียบเสมือนการจัดสมดุลชีวิตเลยครับชีวิตที่ดีคือชีวิตที่มีสมดุลผมจะเปรียบเสมือนว่าผู้เล่นกองหลังในทีมฟุตบอลเปรียบเสมือนปัจจัยพื้นฐานของชีวิตครับปัจจัยพื้นฐานของชีวิตไม่ใช่สิ่งที่น่าตื่นเต้นเลยและไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกดีเหมือนการได้ถูกลอตเตอรี่ได้เลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานคุณผู้ฟังน่าจะเริ่มคิดออกแล้วว่าปัจจัยพื้นฐานในชีวิตคืออะไรสุขภาพความสัมพันธ์การนอนการดูแลอาหารสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของปัจจัยพื้นฐานครับมันไม่ตื่นเต้นมันไม่เซ็กซี่เลยมันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกได้โดพามีนอะไรทั้งนั้นแต่ครับเมื่อใดก็ตามที่คุณสุขภาพหายความสัมพันธ์ไม่ดีการนอนไม่ดีอาหารการกินแย่ไปหมดคุณจะรู้สึกแย่แบบสุดๆครับ
เมื่อชีวิตเริ่มโยนปัญหามาให้หากคุณมีปัจจัยพื้นฐานที่มั่นคงปัจจัยพื้นฐานที่เปรียบเสมือนผู้เล่นกองหลังเหล่านี้จะพยุงให้คุณยืนหยัดต่อไปได้และดึงคุณขึ้นมาไม่ให้ล้มนั่นเองแล้วดร.สมิธเขาพูดดักไว้ครับถ้าคุณรู้สึกว่าคุณรู้เรื่องปัจจัยพื้นฐานดีแล้วคุณนั่นแหละครับที่จะต้องฟังคุณควรฟังอย่างยิ่งเพราะคนเราประเมินพลังของกองหลังเหล่านี้ไว้ต่ำเกินไปจนมักมองว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆใครๆก็รู้แต่จริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ละเลยครับเลยเจอปัญหาทางจิตใจนั่นเองปัจจัยพื้นฐานอย่างแรกครับสุขภาพการดูแลสุขภาพอย่างแรกผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังได้ยินกันมาบ่อยมากการออกกำลังกายครับเขาบอกเอาไว้แบบนี้เลยครับไม่ว่าคุณจะจิตตกเล็กน้อยเป็นครั้งคราวหรือมีภาวะซึมเศร้าการออกกำลังกายสามารถช่วยต่อต้านอาการจิตตกได้อย่างมีประสิทธิภาพและสำหรับคนที่เจออาการนี้บ่อยๆและไม่ต้องถึงขั้นให้คุณเจอความทุกข์ครับการออกกำลังกายในช่วงเวลาที่คุณมีสภาวะปกติจะทำให้คุณมีความพึงพอใจในชีวิตมากขึ้นนั่นเองเขาบอกเอาไว้แบบนี้เลยครับไม่ว่าคุณจะรู้จักยาชนิดใดในโลกนี้ไม่มียาไหนดีไปกว่าการออกกำลังกายอีกแล้วการออกกำลังกายเป็นยาที่วิเศษที่สุดเท่าที่พระเจ้ามอบมาให้กับพวกเราคุณผู้ฟังทุกคนน่าจะมีโมเมนต์ที่ว่าทำไมออกกำลังกายเสร็จแล้วรู้สึกดีมันขึ้นอยู่กับฮอร์โมนในสมองครับการออกกำลังกายจะกระตุ้นการหลั่งโดพามีนในช่วงเวลาที่คุณได้ออกกำลังกายมาสักพักหนึ่งแล้วก็เลิกออกกำลังกายเสร็จนั่นเองและมันจะเพิ่มตัวรับโดพามีนในสมองครับเจ้าโดพามีนก็คือฮอร์โมนแห่งความสุขนั่นเองนอกจากคุณจะได้โดพามีนเพิ่มแล้วคุณยังได้ตัวรับโดพามีนเพิ่มมาในสมองด้วยนี่หมายความว่าการออกกำลังกายช่วยคุณมีความสุขมากขึ้นในชีวิตประจำวันนั่นเองเท่านั้นเลยครับการที่คุณมีความสุขมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยมันจะมีอะไรดีไปกว่านี้อีกใช่ไหมครับดังนั้นการออกกำลังกายในแบบที่ตัวเองชอบไม่เพียงช่วยคุณสนุกเท่านั้นแต่ยังทำให้คุณไวต่อความสุขในแง่มุมอื่นๆของชีวิตคำแนะนำที่ว่าจะออกกำลังกายกี่นาทีดีต่อสัปดาห์ผมจะแนะนำแบบนี้แล้วกันในทุกวันนะครับอย่างน้อยออกกำลังกายให้ได้สัก20นาทีจะเช้าหรือเย็นก็ได้ครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่แต่วิธีการที่ผมใช้ก็คือผมจะเช้าแล้วก็เย็นเลยช่วงเช้าผมจะวิ่งก่อน12-15กิโลตื่นตี 5มาแล้วก็วิ่งเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมเหมือนเป็นการใส่เสื้อเกราะแล้วก็รับมือกับสมรภูมิชีวิตในวันนั้นครับส่วนช่วงเย็นบางวันก็จะว่ายน้ำบางวันก็จะเล่นเวทเทรนนิ่งนั่นเองพอทำไปบ่อยๆรู้สึกเลยว่าใช้ชีวิตง่ายขึ้นครับอย่างแรกเลยคือการตื่นตี 5มาว่ายากแล้วไปออกกำลังกายหลังตื่นมันยากยิ่งกว่าแต่ถ้าทำได้ก็เท่ากับว่าเรื่องที่มันจะยากในวันนั้นถูกจัดการไปแล้วที่เหลือมันก็จะง่ายแหละครับและที่สำคัญคือผมมองว่ามันเป็นการฝึก mentality หรือการฝึกวินัยทางความคิดของตัวเองไม่ใช่ทุกวันใช่ไหมครับที่เราอยากจะตื่นมาออกกำลังกายช่วงเย็นก็ต้องออกกำลังกายอีกแต่ถ้าทำบ่อยๆเดี๋ยวคุณจะชิน mentality หรือความแข็งแกร่งทางใจของคุณมันจะยกระดับขึ้นมาเพียงเพราะว่าคุณมีวินัยในการออกกำลังกายนั่นเองข้อที่2คือการนอนครับการนอนเป็นอะไรที่สำคัญมากการนอนที่ดีทำให้คุณเห็นผลลัพธ์ตั้งแต่ตื่นนอนเลยหากเราจับใครสักคนมาแล้วทำให้เขาอดหลับอดนอนคนคนนั้นจะมีความเสี่ยงมากขึ้นที่จะเจ็บป่วยทั้งทางร่างกายและจิตใจครับผมจะเล่าให้ฟังก็คือตอนที่ผมอยู่ในหน่วยรบพิเศษตอนนั้นยังอยู่ในหลักสูตรอยู่นะครับสิ่งหนึ่งที่มันทรมานมากแล้วก็เพิ่งมารู้ว่ามันทรมานแค่ไหนคือการไม่ได้นอนครับผมจำได้ว่าในช่วงระหว่างการฝึกจะมีเข้าปัญหา3วัน4วันแทบไม่ได้นอนเลยหรือถ้านอนก็ไม่เกิน10นาทีแล้วครูฝึกก็จะปลุกให้ไปทำการฝึกต่อเห็นได้ชัดเลยว่าการไม่ได้นอนแม้แต่เพียงวันเดียวนะครับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นถ้าเทียบกับเมื่อวานที่ได้นอนมาดีเหมือนเป็นคนละคนเลยครับคิดช้าลงตอบสนองช้าลงควบคุมตัวเองได้ยากขึ้นทำอะไรก็อ้อยอิงไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยและที่สำคัญก็คือเมื่อผ่านไป3วันแล้วแทบไม่ได้นอนผมรู้สึกเลยว่าผมจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันก่อนๆแทบไม่ได้เลยครับทีนี้แหละครับมันทำให้ผมเห็นเลยว่าการได้นอนมันสำคัญขนาดไหนสุขภาพมันก็จะเริ่มไปความเครียดมันก็เริ่มมาทีนี้สุขภาพกายและใจมันก็จะดิ่งเพียงเพราะว่าไม่ได้นอนนั่นเองหากพูดในถึงแวดวงจิตวิทยานะครับเขาบอกเลยเมื่อคุณนอนไม่พอคุณจะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันยากขึ้นเป็น10เท่าครับ10เท่าเลยครับการนอนส่งผลกระทบอย่างยิ่งต่อสุขภาวะของคุณในทุกด้านดังนั้นถ้าคิดว่าการนอนของตัวเองยังไม่ดีพอไม่ต้องสนใจเรื่องอื่นเลยครับทำการนอนให้ดีก่อน
คำแนะนำด้านการนอนนะครับ7-8 ชั่วโมงครับ7-8 ชั่วโมงเท่านั้นหากน้อยกว่า7ไม่ดีหากมากกว่า9อันนี้คุณจะเพลียหลังจากตื่นนอนมากไปมันก็ไม่ดีนั่นเองครับแต่จริงๆผมว่าปัญหาเรื่องของการนอนชั่วโมงเวลานอนว่ามีปัญหาแล้วแต่การนอนแล้วไม่หลับผมว่าอันนี้ก็เป็นปัญหาเขาบอกว่าวิธีที่ดีที่สุดคือแสงธรรมชาติครับหากใน1 วันนะครับคุณแทบไม่ได้ออกไปเจอแสงแดดไม่ได้ออกไปเจอธรรมชาติเลยการหลับยากมันจะเป็นเรื่องที่ตามมาในภายหลังฉะนั้นในช่วงเช้าลองพาตัวเองไปเดินไปสูดอากาศไปเจอแสงอาทิตย์บ้างก็ได้ช่วงเวลาที่แสงอาทิตย์เริ่มออกถึงแม้คุณจะไม่ได้ตากแดดโดยตรงแต่นาฬิกาชีวิตของคุณมันก็จะกลับเข้ามาอยู่ในจุดสมดุลเช่นกันปัจจัยพื้นฐานตัวต่อไปที่มีผลกับสุขภาพครับโภชนาการครับอาหารนั่นเองคำว่า you are what you eat เป็นอะไรที่ผมว่ามันศักดิ์สิทธิ์มากเพราะมันจะเป็นแบบนั้นจริงๆหากคุณผู้ฟังลองสังเกตดูครับเมื่อใดก็ตามที่คุณกินอาหารที่มันดีต่อสุขภาพหลังจากกินเสร็จเพียงแค่5 หรือ 10 นาทีคุณจะรู้สึกมีความสุขแปลกๆแต่เมื่อใดก็ตามถ้าคุณกินอาหารที่มันทำลายสุขภาพตอนกินคุณจะมีความสุขคุณจะเฟ้นมากเลยแต่หลังจากนั้นคุณจะรู้สึกแย่แปลกๆลองสังเกตดูครับมันเป็นแบบนั้นจริงๆอาหารที่ดีมีอิทธิพลกับความสุขของคุณอย่างไม่น่าเชื่อและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับคุณสามารถแยกออกว่าอาหารแบบไหนมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์เราทุกคนดูตาเปล่าก็รู้แล้วครับสลัดกับพิซซ่าไก่อบกับไก่ทอดที่เต็มไปด้วยน้ำมันเลยคุณแยกออกได้ด้วยตาเปล่าอยู่ที่ว่าคุณมีสติหรือเปล่าแค่นั้นเองในตอนนั้นและจุดที่พีคมากของหนังสือเล่มนี้ก็คือผลงานวิจัยครับแสดงให้เห็นว่าการปรับปรุงด้านโภชนาการส่งผลดีต่ออาการซึมเศร้าด้วยพูดง่ายๆก็คือมันมีผลต่อจิตใจอย่างมากครับหากคุณใช้เวลาส่วนใหญ่รับประทานอาหารที่ไม่ดีเลยคุณอาจจะได้รางวัลซึมเศร้าเป็นของแถมก็ได้ทั้งที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเหมือนจะไม่เกี่ยวอะไรกันปัจจัยพื้นฐานตัวต่อไปครับกิจวัตรครับนิสัยหรือการกระทำที่คุณทำบ่อยๆในแต่ละวันนั่นเองกิจวัตรนับเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นกองหลังคนสำคัญสำหรับสุขภาพจิตที่ดีและความยืดหยุ่นทางจิตใจครับและเราอาจจะมองข้ามมันมากที่สุดคำว่ากิจวัตรในที่นี้กิจวัตรที่ดีก็คือสิ่งที่คุณผู้ฟังทำแล้วคุณเก่งขึ้นฉลาดขึ้นพัฒนามากขึ้นแต่กิจวัตรที่แย่ก็คือสิ่งที่คุณทำแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณไม่ได้เก่งขึ้นคุณรู้สึกแย่ลงไปกว่าเดิมด้วยซ้ำอย่างที่คุณผู้ฟังพอดแคสต์อยู่ในตอนนี้มันก็เป็นการใช้เวลาให้มันเกิดประโยชน์นั่นเองแต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับเมื่อเรารู้สึกแย่กิจวัตรที่เคยทำก็อาจได้รับผลกระทบคุณอาจเลือกที่จะดูโทรทัศน์จนดึกดื่นเพื่อหนีจากความคิดที่เต็มไปด้วยความเครียดคุณอาจจะเลือกที่จะเสพติดสารเสพติดหรือแอลกอฮอล์เพื่อที่จะให้ลืมเรื่องราวในวันนั้นแต่ประเด็นคือมันช่วยได้แค่ระยะสั้นเท่านั้นระยะยาวคุณจะรู้สึกแย่ยิ่งกว่าเดิมซะอีกมันอย่างที่ผมได้บอกไปในตอนแรกนะครับกิจวัตรเป็นอะไรที่สำคัญมากไม่มีกิจวัตรใดที่สมบูรณ์แบบมีแต่คุณเท่านั้นที่จะวางแผนได้ว่าใน1 วันคุณจะบริหารกิจวัตรอย่างไรกุญแจสำคัญคือสร้างกิจวัตรที่เหมาะสมกับสถานการณ์ชีวิตของคุณครับต่อไปครับปัจจัยพื้นฐานตัวสุดท้ายและมันส่งผลกับความสุขโดยตรงลองทายดูครับคืออะไรความสัมพันธ์นั่นเองครับในชีวิตการทำงานหรือแม้แต่ชีวิตในวัยเรียนความทุกข์และความสุขของคุณส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากตัวงานหรือไม่ได้มาจากปัญหาจริงๆครับมาจากคนครับซึ่งคนก็คือความสัมพันธ์นั่นเองการดูแลร่างกายและจิตใจของตัวเองก่อนเป็นเรื่องที่สำคัญแต่การบ่มเพาะความสัมพันธ์ที่ดีจะเป็นหนึ่งในเครื่องมืออันทรงพลังในการรักษาสุขภาพจิตที่ดีตลอดไปทั้งช่วงชีวิตผมว่าการรักษาความสัมพันธ์เป็นอะไรที่ถ้าคุณทำได้ดีหรือมีพรสวรรค์คุณจะใช้ชีวิตง่ายแต่สำหรับบางคนมันตรงกันข้ามเลยครับเป็นคนชอบเก็บตัวไม่ชอบคุยกับคนอื่นกลับกลายเป็นว่าถูกมองว่าเป็นคนไม่เอาใครก็เลยกลายเป็นว่าความสัมพันธ์มีปัญหาแต่ต้องยอมรับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ฝึกกันได้ครับการฝึกเรื่องของการเชื่อมต่อความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันผมว่ามันเป็นศิลปะเพียงแค่ว่ามีเอมพาธีรับฟังผู้อื่นเมื่อพูดก็พูดด้วยการให้เกียรติรู้จักกาลเทศะเท่านี้ความสัมพันธ์รอบตัวของคุณมันก็จะมีคุณภาพมากขึ้นนั่นเองและที่สำคัญก็คือบางครั้งคุณก็อาจจะต้องตัดความสัมพันธ์ที่ไม่ดีออกให้เป็นเพราะถ้าคุณตัดไม่เป็นก็เท่ากับว่าคุณเลือกที่จะยอมรับแล้วว่าคุณจะยอมมีความทุกข์กับความสัมพันธ์นั้นไปทั้งชีวิตนั่นเองและที่สำคัญครับความสัมพันธ์ใดก็ตามที่คุณรู้สึกดีที่ได้อยู่กับเขาโดยที่เขาอาจจะไม่ต้องทำหรือไม่ต้องพูดอะไรรักษาคนคนนั้นไว้ให้ดีๆครับไม่ว่าคุณจะเป็น introvert หรือ extrovert
ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมฮอร์โมนความสุขแทบทุกตัวของเราขึ้นอยู่กับเจ้าความสัมพันธ์นี่ครับความคิดและความรู้สึกของเราพึงพาสิ่งนี้นั่นเองทีนี้ผมจะจบส่วนที่หนึ่งให้คุณผู้ฟังรู้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมว่ามันเป็นพื้นฐานและคุณสามารถเอาไปปรับใช้ในการรับมือกับช่วงเวลาที่คุณกำลังเจอความทุกข์ส่วนที่สองคือคำว่าแรงจูงใจครับ แรงจูงใจในที่นี้คือวินัยนั่นเองเวลาเรารู้สึกมีแรงบันดาลใจว่าความสำเร็จเราจะต้องทำแบบนี้เราถึงจะประสบความสำเร็จเรามีแรงจูงใจแต่ถามว่าก็น้อยคนใช่ไหมครับที่จะประสบความสำเร็จเพราะเขาไม่ได้มีวินัยการไม่มีวินัยต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติเพราะถ้าการมีวินัยเป็นเรื่องปกติทุกคนน่าจะทำได้ไปหมดแล้วแต่ปัญหามันจะเกิดขึ้นครับสมมติว่าคุณรู้ว่าคุณต้องทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จและคุณก็ได้ลงมือทำไปสักพักหนึ่งแล้วแต่หลังจากนั้นคุณเริ่มสูญเสียวินัยในตนเองคุณเริ่มผัดวันประกันพรุ่งคุณเริ่มมีข้ออ้างในการทำสิ่งที่สำคัญชีวิตมันก็เลยไม่เดินหน้าต่อพอชีวิตไม่เดินหน้าต่อเชื่อเลยครับคุณจะรู้สึกว่าเหมือนคุณเดินถอยหลังเลยคุณก็เจอสภาวะเหมือนส่วนที่หนึ่งที่ผมได้พูดไปจิตตกนั่นเองเราหลายคนรู้ดีว่าตัวเองต้องทำอะไรบ้างเพียงแต่ยังไม่อยากทำตอนนี้ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปคุณก็จะยังไม่รู้สึกอยากทำอยู่ดีบางครั้งเรามีไฟที่จะทำตามเป้าหมายและสิ่งต่างๆแต่หลังจากนั้นไม่กี่วันเราก็หมดไฟไปเสียซะงั้นคุณผู้ฟังยังจำคำว่าหมดไฟได้ไหมครับคำว่าหมดไฟมันเหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมครับแต่ถ้าเราลองสังเกตดูดีๆมันเป็นอีกสภาวะหนึ่งที่น่าอึดอัดแล้วก็น่าวิตกกังวลพอสมควรการหมดไฟทำให้คุณตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าทำไมคุณต้องตื่นมาทำอะไรแบบนี้บ่อยๆด้วยมันจะทำให้คุณใช้ชีวิตไม่เต็มประสิทธิภาพนั่นเองดรสมิธจึงแนะนำมาแบบนี้ก่อนเมื่อใดก็ตามที่คุณต้องรับมือกับความรู้สึกหมดไฟหรือไม่มีกระจิตกระใจจะทำสิ่งที่มันสำคัญวิธีต่อสู้ที่สำคัญมีอยู่2วิธีครับ 1. เรียนรู้วิธีสร้างแรงจูงใจและพลังเพื่อเพิ่มโอกาสให้มันเกิดบ่อยขึ้นเดี๋ยวตรงนี้ผมจะอธิบายเพิ่มว่าต้องทำอย่างไรกับข้อที่2เรียนรู้ที่จะทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองแม้แต่ตอนที่ไม่มีแรงจูงใจและพัฒนาความสามารถในการทำสิ่งที่จำเป็นต้องทำแม้ใจหนึ่งจะไม่อยากทำข้อนี้ผมจะยกตัวอย่างในตอนวิ่งตอนเช้าครับคุณผู้ฟังเชื่อหรือเปล่าว่าผมไม่เคยรู้สึกว่าผมอยากไปวิ่งหรือไปเทสร่างกายในตอนเช้าเลยแต่ถ้าช่วงไหนที่รู้สึกว่ามันไม่มีแรงหมดไฟจริงๆผมจะบอกแค่ตัวเองว่าไปเปลี่ยนรองเท้าแล้วก็เปลี่ยนชุดวิ่งแล้วก็ไปสนามวิ่งก่อนเดินสัก2 กิโลและทุกท่านเชื่อหรือเปล่าพอเดินไปสักพักไหนๆก็มาเดินเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ววิ่งสักหน่อยก็ได้5 โลพอวิ่งไปอีกสักพักโหวิ่งมาขนาดนี้แล้วเอาให้ครบ12ไปเลยแล้วกันมันเกิดขึ้นแบบนี้บ่อยมากๆครับมันทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าบางอย่างคุณจะไม่มีทางอยากทำเลยจนกว่าคุณจะเริ่มทำนั่นเองเอาละครับทีนี้เราจะมาดูว่ามีกล่องเครื่องมืออะไรบ้างที่เราจะเอามารักษาแรงจูงใจและสร้างวินัยในชีวิตผมจะมาเริ่มที่บทนี้ครับวิธีหล่อเลี้ยงแรงจูงใจผมจะเริ่มแบบนี้ก่อนแรงจูงใจไม่ได้เป็นแค่เหตุผลในการลงมือทำอะไรบางอย่างแรงจูงใจมันจะมาแล้วเดี๋ยวก็ไปปัจจัยบางอย่างก็อาจจะมาบั่นทอนแรงจูงใจได้ง่ายมากวิทยาศาสตร์บอกเพียงแนวทางกว้างๆที่ใช้ได้ผลกับคนส่วนใหญ่แต่เราจะมาเจาะลึกถึงสิ่งนี้กันต่อไปนี่คือปัจจัยที่กระตุ้นให้คุณเกิดแรงจูงใจเกิดความรู้สึกว่าคุณอยากจะทำนั่นเองข้อที่1เคลื่อนไหวร่างกายครับคำว่าเคลื่อนไหวร่างกายในที่นี้คืออะไรคำว่าแรงจูงใจไม่ได้มาจากส่วนใดส่วนหนึ่งของสมองเพียงอย่างเดียวครับแต่มันมาจากการเคลื่อนไหวร่างกายด้วยมันคือผลพวงที่มักจะเกิดขึ้นจากการเคลื่อนไหวร่างกายนั่นเองข้อนี้ดรสมิธเขาอิงอยู่กับการออกกำลังกายนะครับเหมือนที่ผมได้บอกไปในตอนแรกเลยหากคุณรู้สึกว่าคุณเริ่มไม่อยากออกกำลังกายแล้วอย่างน้อยขอให้เริ่มทำสักหน่อยถ้าคุณอยากวิ่งแต่วันนี้หมดไฟมากเลยเดินสักหน่อยก็ได้ลองเริ่มไปเดินหน่อยทุกการเคลื่อนไหวที่มากกว่าปกติจะช่วยให้คุณมีพลังใจเพิ่มขึ้นนั่นเองฉะนั้นหากคุณรู้สึกว่าพอคุณได้เริ่มลงมือทำและคุณอยากทำมากขึ้นคุณไม่ได้คิดไปเองเลยครับสมองของคุณมันถูกกระตุ้นว่ามันอยากทำมากขึ้นแสดงว่าต้องทำให้จบและจุดที่พีคก็คือมันคือวิธีที่ดีที่สุดเลยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอะไรก็ตามหากคุณอยากเขียนหนังสือให้ประสบความสำเร็จไม่ต้องสนเลยว่าคุณจะมีไฟหรือเปล่าลองเขียนสักบรรทัดหนึ่งแล้วดูสิถ้าคุณยังเลิกได้ก็ไม่ต้องทำครับแต่เชื่อนะครับคุณจะอยากทำต่อหรือคุณรู้แล้วว่าการตื่นเช้าเป็นเรื่องที่สำคัญลองบอกกับตัวเอง
ลุกไปล้างหน้าสักหน่อยก็ได้ลุกไปเปลี่ยนชุดเริ่มดื่มน้ำเริ่มดื่มกาแฟแล้วค่อยมานอนต่อแต่เชื่อเถอะครับไม่มีทางที่คุณจะมานอนต่อถ้าคุณไม่ได้ง่วงจริงๆนะครับซึ่งการกระทำหรือแนวคิดอันเรียบง่ายนี่แหละสามารถทำลายพลังของความรู้สึกหมดไฟหรือไม่มีกระจิตกระใจได้อย่างไม่น่าเชื่อหากคุณสามารถเรียนรู้ที่จะเอาจุดเริ่มต้นเล็กๆมาใช้กับทุกเรื่องได้วินัยของคุณมันจะเพิ่มสูงขึ้นข้อที่2ครับระลึกถึงเป้าหมายอยู่เสมอทุกการกระทำอะไรที่มันจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอมันต้องมีเป้าหมายครับเพราะถ้าคุณไม่มีเป้าหมายคุณจะไม่รู้เลยว่าที่คุณพยายามฝืนทำไปในแต่ละวันคุณทำไปทำไมผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกท่านต่างมีเป้าหมายที่ต้องการบรรลุอยู่ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามการระลึกถึงเป้าหมายอยู่เสมอเขาแนะนำไว้แบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นก่อนนอนหรือตอนเช้าที่คุณเพิ่งตื่นนอนลองเอาไดอารี่ของคุณที่มีเป้าหมายของคุณเขียนไว้อยู่ลองเอามาอ่านทบทวนดูซ้ำๆครับแล้วคุณจะมีกระจิตกระใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นสิ่งนี้ผมจะทำบ่อยมากในช่วงหลังๆก็คือในช่วงก่อนนอนผมจะเขียนไดอารี่แล้วก็เขียนเป้าหมายว่าในชีวิตนี้อยากจะทำอะไรให้มันประสบความสำเร็จบ้างมันทำให้รู้สึกว่าเรารู้ว่าเหตุผลที่เราจะตื่นมาในวันพรุ่งนี้คืออะไรครับแล้วเราก็จะมีไฟนั่นเองมันอาจจะเป็นไฟที่เป็นก้อนเล็กมากๆแต่มันเป็นก้อนที่สำคัญเพราะชัยชนะเล็กๆหรือพลังใจเล็กๆมันจะต่อยอดไปสู่พลังใจที่มันยิ่งใหญ่กว่าข้อต่อไปครับอดทนครับอดทนต่อสิ่งล่อใจบางทีก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่คุณจะต้องอดทนบางครั้งคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำมันมีความหมายแต่ก็มันมีสิ่งล่อตาล่อใจหรือสิ่งคอยดึงดูดความสนใจเยอะเหลือเกินอดทนครับไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นทีนี้เมื่อคุณผู้ฟังมีความอดทนและคุณสามารถทำกิจวัตรดีๆที่ผมได้พูดไว้ในก่อนหน้าได้บ่อยๆชีวิตคุณจะเริ่มมีโมเมนตัมหรือมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นเรื่อยๆครับมันเป็นแนวโน้มของการมีชีวิตที่ดีแบบต่อยอดกันไปเรื่อยๆและมันจะยั่งยืนครับความสุขที่มันค่อยๆเกิดขึ้นค่อยๆทบทวีไปเรื่อยๆส่วนใหญ่มันจะยั่งยืนแต่ความสุขอะไรก็ตามที่คุณทำปุ๊บแล้วคุณได้มาเลยมันไม่ค่อยยั่งยืนครับและมันส่งผลเสียในระยะยาวด้วยตรงนี้เลยครับเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมความอดทนจึงเป็นเรื่องที่สำคัญเอาละครับต่อไปจะเป็นส่วนที่3ที่ผมจะนำมาจากหนังสือเล่มนี้ความมั่นใจในตัวเองครับความมั่นใจในตัวเองส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับความเคารพตัวเองด้วยผมว่าสิ่งนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากคุณผู้ฟังว่าความมั่นใจในการใช้ชีวิตเป็นเรื่องสำคัญไหมครับคุณภาพชีวิตและคุณภาพตัวตนของคุณขึ้นอยู่กับสิ่งนี้เลยความมั่นใจขั้วตรงข้ามของความมั่นใจคือความสงสัยในตัวเองครับคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงความลังเลหรือความสงสัยในตัวเองก็จะกลับกันมันจะต่ำลงหากเราลองสังเกตดูดีๆครับคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงไม่ใช่อีโก้สูงนะครับความสงสัยในตัวเองมันจะต่ำเขาจะมีความเด็ดเดี่ยวในการใช้ชีวิตเขาจะกล้าคิดกล้าทำและมันจะมุ่งตรงไปสู่ความสำเร็จในท้ายที่สุดฉะนั้นความมั่นใจในการใช้ชีวิตสำคัญมากครับความมั่นใจจะถูกแสดงออกมาทั้งรูปแบบรูปลักษณ์ภายนอกบุคลิกท่าทางการพูดของคุณหรือแม้แต่รูปแบบการคิดที่คุณมีต่อตัวเองคำถามก็คือหากเราต้องการเพิ่มระดับความมั่นใจต้องรู้อะไรบ้างและเมื่อถึงช่วงเวลาที่ความมั่นใจของเราถูกสั่นคลอนกลายเป็นความสงสัยในตัวเองเราจะรับมืออย่างไรโอ้โหอันนี้ผมว่าเป็นเครื่องมือที่จำเป็นมากจริงๆครับดรสมิธได้พูดถึงตัวแปรตัวแรกครับสิ่งที่จะทำให้ความมั่นใจในชีวิตของคุณมันลดลงไปได้ง่ายมากคำวิจารณ์และการไม่เป็นที่ยอมรับครับสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่กำหนดความมั่นใจของคุณในอนาคตตั้งแต่ตอนเด็กๆครับหากในตอนเด็กๆคุณไม่เคยบ่มเพาะสิ่งเหล่านี้เลยคุณเจอแต่คำวิจารณ์คุณรู้สึกว่าคุณไม่เป็นที่ยอมรับในสังคมตั้งแต่เด็กๆเลยเมื่อคุณโตขึ้นคุณจะเจอปัญหาและมันเป็นปัญหาที่น่าอึดอัดใจมากครับคุณจะใช้ชีวิตได้ยากนั่นเองดรสมิธบอกเอาไว้ว่าทุกคนล้วนต้องเผชิญกับคำวิจารณ์และการไม่เป็นที่ยอมรับในช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิตไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่แต่ชีวิตไม่สนใจครับไม่มีใครเคยสอนเราอย่างจริงจังเลยว่าควรรับมืออย่างไรอันนี้จริงครับไม่มีใครสอนเลยว่าเวลาถูกตำหนิเวลารู้สึกว่าไม่ถูกยอมรับจากสังคมต้องรับมืออย่างไรไม่มีใครมาเคยบอกคุณเราไม่เคยรู้ว่าเวลาเจอคำวิจารณ์เราต้องทำอย่างไรถึงจะเอาคำวิจารณ์เหล่านั้นมาเป็นสิ่งพัฒนาชีวิตไม่ใช่มาบ่อนทำลายความภาคภูมิใจในตัวเองแต่ทว่าเราก็ไม่ควรเลิกคิดว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรไปซะทีเดียวเพราะมนุษย์ครับ
ถูกสร้างมาให้ใส่ใจว่าผู้คนรอบตัวจะมองเราอย่างไรตามธรรมชาติของสัตว์สังคมนั่นเองคำวิจารณ์อาจเป็นสัญญาณว่าเรายังไม่สามารถทำตามความคาดหวังบางอย่างและบางครั้งได้มันก็อาจเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงความเสี่ยงของการถูกปฏิเสธและการถูกทอดทิ้งครับผมว่าตรงนี้ดรสมิธอธิบายไว้ดีมากเหตุผลที่ว่าทำไมเรามักจะใส่ใจกับคำวิจารณ์เพราะในสมัยบรรพบุรุษของเราการที่เราไม่รู้สิ่งนี้สมมุตินะครับผมอยู่ในเผ่าและผมทำตัวไม่ดีคนอื่นนินทาผมคนอื่นเริ่มมาวิจารณ์ผมแต่ผมก็ไม่ใส่ใจเมื่อผมปล่อยไว้แบบนี้นานๆเข้าครับมันมีแนวโน้มสูงมากที่ผมจะโดนไล่ออกจากเผ่าแล้วการถูกไล่ออกจากกลุ่มหรือเผ่าในช่วงเวลานั้นก็ไม่ต่างจากการเดินไปตายเลยครับเพราะธรรมชาติมันโหดร้ายมากในตอนนั้นดังนั้นครับเหตุผลที่คุณเครียดเวลาเจอคำวิจารณ์มันเป็นเรื่องปกติคำวิจารณ์กระตุ้นให้เกิดการตอบสนองต่อความเครียดซึ่งจะเตรียมพร้อมให้เราทำอะไรสักอย่างกับคำวิจารณ์ที่ได้รับนั่นเองแต่ต้องยอมรับว่าอะไรที่มันมากเกินไปก็ไม่ดีเช่นกันเพราะการถูกปฏิเสธและความโดดเดี่ยวยังคงเป็นภัยคุกคามที่อันตรายต่อสุขภาพกายและใจของเราเมื่อมันเกิดขึ้นนานและมากจนเกินไปคำถามก็คือแล้วเราต้องทำอย่างไรเมื่อต้องเจอกับคำวิจารณ์สิ่งนี้คุณเจอแน่ๆครับอย่างแรกต้องยอมรับก่อนวิธีแก้คือบ่มเพาะความสามารถในการรับฟังที่อาจมีประโยชน์และนำคำวิจารณ์เหล่านั้นไปต่อยอดครับพูดง่ายๆนะครับเวลาเจอคำวิจารณ์ยิ้มรับมาก่อนไม่ต้องเถียงไม่ต้องไปโต้แย้งรับมาก่อนแล้วก็ลองคิดดูว่าหากคำวิจารณ์นั้นสามารถคัดกรองให้มาเป็นสิ่งที่พัฒนาชีวิตได้คุณจะทำแบบนั้นเท่านั้นก่อนครับนี่คือขั้นที่ 1ขั้นที่2เปิดใจเรียนรู้จากความคิดเห็นเชิงลบที่อาจช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองต่อได้ถ้ามีโอกาสลองถามคนรอบข้างเลยว่าผมมีข้อเสียอะไรมีอะไรที่ผมสามารถทำให้ดีขึ้นได้บ้างหรือบางทีคุณอาจจะทำด้วยการให้คำแนะนำอะไรบางอย่างกับเขาไปแล้วก็ลองขอให้เขาแนะนำคุณบ้างการที่คุณพยายามพาให้ตัวเองไปเจอฟีดแบ็กหรือคำวิจารณ์แบบนี้บ่อยๆอีโก้ของคุณจะดรอปลงและคุณจะมีความมั่นใจมากขึ้นถึงแม้ในช่วงแรกๆคุณจะเริ่มรู้สึกว่าโอ้โหจริงๆเราก็ไม่ได้รู้หรือไม่ได้เก่งอะไรนี่หว่าแต่มันจะเป็นแค่ช่วงแรกครับเมื่อคุณเริ่มที่จะเอาคำวิจารณ์มาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคุณจะเก่งขึ้นคุณจะฉลาดมากขึ้นและในระยะยาวนั่นแหละครับสิ่งที่ตัวตนที่ดีที่สุดของคุณจะเป็นข้อที่3เรียนรู้ที่จะปล่อยวางคำวิจารณ์ที่สะท้อนค่านิยมของคนอื่นไม่ใช่ค่านิยมของคุณคำวิจารณ์อะไรก็ตามที่มันฉุดรั้งคนแล้วมันมาจากความคิดเห็นของเขาไม่ใช่ความจริงไม่ใช่ความรู้อะไรเลยปล่อยครับไม่ต้องไปทำอะไรเพราะคุณทำอะไรไม่ได้ด้วยซ้ำนักจิตวิทยาท่านหนึ่งเคยสอนผมเอาไว้ครับว่าคำวิจารณ์ของโลกเรามันจะมีอยู่2แบบคำวิจารณ์ที่ผลักดันเราให้ไปได้ไกลมากขึ้นกับคำวิจารณ์ที่ฉุดรั้งคำวิจารณ์ใดก็ตามที่คุณรู้เลยว่าโอ้โหมันเป็นคำวิจารณ์ที่จะทำให้คุณพัฒนาได้มากขึ้นเป็นคำวิจารณ์ที่ให้คำแนะนำในสิ่งที่คุณสามารถทำให้ดีขึ้นได้รับมาเลยครับรับมาเยอะๆเลยแต่ถ้าคำวิจารณ์อะไรก็ตามที่ไม่ได้บอกเลยว่าคุณควรพัฒนาอะไรด่าแต่ตัวตนของคุณด่าในสิ่งที่คุณก็ไม่รู้ว่าคุณผิดอะไรไม่ต้องไปฟังครับสภาวะต่อไปที่ผมจะพูดถึงคือความอับอายครับสิ่งนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่กวนใจคุณมากในตอนที่คุณเริ่มเข้าสู่ในชีวิตการทำงานแต่โรงเรียนจะไม่เคยสอนคุณเลยเมื่อเจอความอับอายต้องทำอย่างไรเวลาคุณถูกตำหนิในที่สาธารณะคุณทำอะไรผิดพลาดต่อหน้าผู้อื่นคุณจะรู้สึกอายและมันเป็นความรู้สึกที่ทรมานมากแต่เชื่อเลยครับกว่าคุณจะรู้ตัวอีกทีชีวิตก็โยนบททดสอบมาให้คุณแล้วฉะนั้นผมจะเอาเครื่องมือนี้มาให้คุณผู้ฟังได้ทำความเข้าใจไปด้วยกันความอับอายเป็นความรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงครับย้ำนะครับอย่างรุนแรงซึ่งอาจเกิดขึ้นพร้อมกับความรู้สึกอื่นๆอย่างความโกรธหรือความรังเกียจความรู้สึกนี้ต่างจากความอายซึ่งรุนแรงน้อยกว่าและเป็นสิ่งที่คนอื่นสังเกตได้ความอายที่ว่าก็คือเขินอะไรประมาณนี้ครับแต่อันนี้คืออับอายเลยดังนั้นความอับอายเจ็บปวดกว่าการอายหรือการเขินอย่างมากเพราะมันจะทำให้คุณพูดไม่ออกไม่สามารถคิดได้อย่างกระจ่างชัดหรือทำอะไรไม่ถูกจนทำให้คุณอยากหลบซ่อนและหายตัวไปเลยก็ได้คุณผู้ฟังหลายท่านที่ฟังช่องนี้จะอยู่ในวัยทำงานใช่ไหมครับผมเชื่อว่าทุกท่านจะต้องมีโมเมนต์ที่ถูกตำหนิหรือถ้าหนักหน่อยก็ถูกตำหนิต่อหน้าคนอื่นแล้วคุณจะรู้เลยว่าความรู้สึกนั้นคุณอาจจะตัวชาคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณทำอะไรไม่ถูกคุณรู้สึกอายแล้วทั้งโกรธเกลียดแล้วคุณก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณโกรธหรือเกลียดอะไรแต่มันเป็นความรู้สึกที่แย่มากๆคำถามก็คือ
แล้วเราต้องรับมืออย่างไรที่จะให้ตัวเองได้เรียนรู้แล้วลุกขึ้นมาอีกครั้งเพราะบางทีความอับอายที่ว่ามันอาจทำให้คุณสูญเสียการเห็นคุณค่าในตัวเองในบางครั้งต่อไปเป็นเครื่องมือครับข้อที่1คุณต้องรู้ก่อนว่าอะไรคือสิ่งที่กระตุ้นความอับอายของคุณบางคนเมื่อถูกตำหนิเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกจะโกรธมากบางคนหากถูกตำหนิเรื่องผลงานหรือความคิดสร้างสรรค์จะเกลียดอีกคนไปเลยมันก็จะเป็นความอับอายอีกรูปแบบหนึ่งปัญหาก็คือมันเป็นเพราะคุณเอาความคิดของคุณไปยึดติดว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะต้องสมบูรณ์แบบเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนครับถ้าอยากสร้างและรักษาความเห็นคุณค่าในตัวเองเราต้องเข้าใจว่าคุณค่าของเราในฐานะมนุษย์คนหนึ่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตให้ได้อย่างสมบูรณ์แบบและข้อผิดพลาดมันมักจะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาข้อที่2ลองพิจารณาดูครับว่าการตัดสินต่างๆที่พ่วงมากับคำวิจารณ์เป็นความจริงหรือไม่เหมือนข้อที่แล้วที่ผมบอกคำวิจารณ์ที่ดึงกับคำวิจารณ์ที่ดันคำวิจารณ์ไหนที่ดึงคุณด่าคุณอย่างเดียวเลยไม่ต้องสนใจครับแต่คำวิจารณ์ไหนที่ดันรับฟังมาก่อนวางอีโก้ตัวเองลงหรือบางทีอาจจะต้องเหยียบมันไว้เลยดังนั้นครับเราสามารถรักษาการเห็นคุณค่าในตัวเองได้ด้วยการโยนคำด่าและการโจมตีตัวบุคคลทิ้งไปให้ความสำคัญกับพฤติกรรมของตัวเองและผลลัพธ์ที่ตามมาจะดีกว่าข้อต่อไปครับระวังคำพูดที่คุณใช้กับตัวเองลองพูดกับตัวเองด้วยความเคารพและอ่อนโยนหลังเผชิญกับคำวิจารณ์สิ่งนี้สำคัญมากต่อการก้าวข้ามผ่านความอับอายและกลับมาฟื้นฟูจิตใจใช้คำพูดที่สนับสนุนตัวเองนั่นเองครับเพราะบางทีเราอาจจะพูดกับตัวเองว่าทำไมเรามันไม่ได้เรื่องทำไมเรามันอ่อนแออย่างนี้ถ้าพูดแบบนั้นทุกอย่างมันจะยิ่งแย่ลงนั่นเองครับคำพูดของคุณจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากหากคุณทำอะไรผิดพลาดเนี่ยแหละชีวิตไม่เป็นไรหรอกค่อยทำใหม่พรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรลองทำแบบนี้ดูครับแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณกลับมาฟื้นฟูได้เร็วมากขึ้นส่วนข้อสุดท้ายก็คือพูดคุยกับคนที่คุณไว้ใจกับเขาครับการปกปิดการเงียบและการตัดสินจะทำให้ความอับอายมันยิ่งรุนแรงขึ้นแต่การบอกเล่าประสบการณ์กับใครสักคนที่คุณไว้ใจความเห็นอกเห็นใจที่ว่าจะช่วยให้เราทิ้งความอับอายนั้นไว้คุณจะเดินหน้าต่อได้นั่นเองผมว่าวิธีสุดท้ายเป็นวิธีที่ทรงพลังมากแต่อาจจะต้องเลือกคนดีๆเลือกคนที่เคารพและยอมรับในตัวเราถ้าคุณผู้ฟังมีครับและเมื่อใดก็ตามที่คุณเจอช่วงเวลาที่อับอายเปลี่ยนคำพูดที่คุณใช้มองในมุมมองที่คุณสามารถพัฒนาตัวเองได้และลองเอาไปคุยกับคนที่คุณไว้ใจดูยิ่งคุณเงียบยิ่งคุณปกปิดมันจะยิ่งทวีคูณครับเจ้าความรู้สึกอับอายต่อไปจะเป็นส่วนสุดท้ายที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังนะครับไหนๆเราก็พูดถึงเรื่องของความมั่นใจแล้วกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่นใจหากต้องการสร้างความมั่นใจต่อไปนี้จะเป็นเครื่องมือที่คุณผู้ฟังสามารถเอาไปใช้ได้นะครับข้อแรกเลยคือถ้าคุณอยากสร้างความมั่นใจคุณต้องพยายามพาตัวเองก้าวไปยังจุดที่คุณไม่มั่นใจบ่อยๆครับดร.สมิธเขาบอกเอาไว้เลยว่าหนึ่งในเรื่องที่ผู้คนเข้าใจผิดอย่างยิ่งเกี่ยวกับความมั่นใจในตัวเองมันอาจจะหมายถึงการใช้ชีวิตอย่างไร้ความกลัวแต่ความเป็นจริงมันตรงกันข้ามเลยกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่นใจเราต้องเปิดรับความกลัวที่เกิดขึ้นและลงมือทำสิ่งที่สำคัญต่อตัวเองเราจะรู้สึกดีเมื่อสร้างความมั่นใจในการทำอะไรบางอย่างได้โดยเฉพาะเรื่องที่ท้าทายครับพูดง่ายๆแบบนี้ผมว่าได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณอยากสร้างความมั่นใจคุณต้องยอมให้ตัวเองไปเผชิญกับความเปราะบางก่อนเพราะเวลาที่คุณทำอะไรใหม่ๆหรือทำสิ่งที่คุณกลัวคุณจะรู้สึกว่าคุณจะทำได้จริงๆหรอนั่นแหละครับคือช่วงเวลาที่คุณเปราะบางและคุณเชื่อเหรอครับคุณจะหาทางก้าวข้ามผ่านความเปราะบางนั้นได้เมื่อคุณผ่านได้ปุ๊บผลลัพธ์ที่ว่ามันก็จะออกมาในรูปแบบความมั่นใจนั่นเองมันจึงเป็นเหตุผลครับทำไมคนที่ชอบเดินทางชอบออกไปเจออะไรใหม่ๆชอบทำอะไรที่มันท้าทายเขาดูมีความมั่นใจมากเลยเพราะเขาเอาชนะความเปราะบางของตัวเองมาได้แล้วครับคำสั้นๆในเรื่องนี้ก็คือคุณมีความกล้าหาญในการใช้ชีวิตแน่ๆครับอยู่ที่ว่าคุณจะใช้หรือเปล่าความกล้าหาญในที่นี้เมื่อใดก็ตามที่คุณมีความปรารถนาในบางสิ่งบางอย่างแต่คุณเลือกที่จะไม่ทำเพราะไม่อยากสูญเสียความสบายที่มีอยู่ไปคุณกำลังเสียโอกาสในการเพิ่มระดับความมั่นใจในการใช้ชีวิตครับฉะนั้นการตระหนักว่าคุณสามารถพัฒนาตัวเองได้ด้วยความพยายามเป็นจุดแรกเริ่มหลังจากนั้นคุณจำเป็นต้องยินดีที่จะอดทนต่อความไม่สบายใจระยะหนึ่งในช่วงที่รู้สึกเปราะบางและเชื่อเถอะครับผลลัพธ์ที่คุณได้รับมามันคุ้มค่ายิ่งกว่าทรัพย์สินใดๆในโลกนี้เพราะมันคือความเคารพตัวเองเมื่อใดก็ตามที่คุณมีเป้าหมายที่แจ่มชัดมีเป้าหมายที่ยาวไกลรู้แล้วว่าชีวิตนี้อยากจะใช้แบบไหนคุณมีค่านิยมของตัวเองและคุณ
ก็รู้ว่าคุณต้องออกจากกรอบเดิมๆเพื่อที่จะต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆผมว่าเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วครับเดี๋ยวความมั่นใจมันจะถูกสร้างขึ้นมาเองหลังจากนั้นคำพูดที่คุณใช้บุคลิกที่คุณมีสิ่งเหล่านี้ค่อยๆฝึกได้ครับความมั่นใจที่มันออกมาจากภายนอกสิ่งเหล่านี้จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มีอิทธิพลกับคุณยังจำกฎข้อหนึ่งของ 12 Rules for Life ได้ไหมครับยืนให้ตัวตรงอกผายไหล่พึงบุคลิกเมื่อใดก็ตามที่คุณแสดงความมั่นใจผ่านบุคลิกโลกภายในของคุณมันจะมั่นใจจริงๆขึ้นด้วยนั่นเองครับสรุปท้ายบทเรื่องความมั่นใจครับความมั่นใจจะไม่สามารถเติบโตได้หากคุณไม่ยอมอยู่โดยปราศจากความมั่นใจเสียก่อนฉะนั้นหากต้องการสร้างความมั่นใจจงก้าวไปยังจุดที่คุณไม่มั่นใจเมื่อทำเช่นนี้บ่อยๆเดี๋ยวความมั่นใจมันจะเติบโตขึ้น 3. ครับคุณต้องสร้างความมั่นใจสำหรับแต่ละสถานการณ์แต่สิ่งที่จะติดตัวคุณไปเสมอก็คือกรอบความคิดที่ว่าคุณจะเก่งขึ้นคุณจะอดทนต่อความกลัวได้ในระหว่างที่ความมั่นใจกำลังเติบโตข้อที่ 4ในระหว่างที่กำลังสร้างความมั่นใจคุณต้องเป็นโค้ชของตัวเองนะครับไม่ใช่นักวิจารณ์ที่เลวร้ายลองสนับสนุนตัวเองเมื่อใดที่ทำผิดพลาดไม่เป็นไรเริ่มใหม่ค่อยๆแก้แล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองข้อสุดท้ายครับความกล้าหาญจะมาก่อนความมั่นใจเมื่อมีความกล้าหาญในการใช้ชีวิตความภาคภูมิใจความเคารพตัวเองมันจะตามมานั่นเองนี่คือเครื่องมือที่ผมนำให้คุณผู้ฟังนะครับเป็นส่วนหลักๆของหนังสือเล่มนี้ Why Has Nobody Told Me This Before เป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ทำให้คุณใช้ชีวิตง่ายขึ้นจะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้ผมเองก็เป็นเกียรติและขอบคุณมากที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันและถ้าหากคุณผู้ฟังต้องการเรียนรู้ผ่านการอ่านต้องการซื้อหนังสือครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือทุกเล่มได้จาก The Library Shop ครับหนังสือทุกเล่มในร้านคือหนังสือที่พวกเราครับคัดเลือกมาให้ทุกท่านเป็นหนังสือที่ควรค่าแก่การพัฒนาตัวเองเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระครับและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library เลยและผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับเซ็นมาร์เก็ตบริการสั่งของจากญี่ปุ่นเว็บไซต์ที่จะช่วยคุณสั่งสินค้าจากญี่ปุ่นได้ง่ายๆเหมือนสั่งจากไทยเลยครับทำทุกอย่างได้ครบจบที่เดียวในเว็บทั้งการสั่งสินค้าชำระเงินติดตามพัสดุเลือกวิธีส่งได้เองไม่ต้องรอรอบพรีเก็บสินค้าในโกดังฟรี60วันการันตีความน่าเชื่อถือด้วยผู้ใช้งานกว่า 1.5 ล้านรายทั่วโลกครับเซ็นมาร์เก็ตพิเศษครับสำหรับผู้ชม The Library ที่น่ารักของผมรับแต้มสะสม800เยนจากเดิม500เยนเมื่อสมัครผ่านลิงก์ใต้ description ใช้นะครับเพราะผมเองก็ใช้ด้วย